โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เราปลูกไม้ป่าไว้นะคะแล้วก็จะมีคลองไส้ไก่นะคะที่เราเปิดน้ำจากตรงหัวล่องมาเนาะนะคะถึงแล้วอุ้ยเสียดายอ่ะกว่าจะโตได้ขนาดนี้กว่าจะโตได้ขนาดนี้เนาะก็ไปโดนไม้ป่าต้นหนึ่งนะคะแล้วก็กล้วยนะคะกอกล้วยก็ล้มลงไปแล้วก็น่าจะโดนต้นอะไรอีกสักต้นหนึ่งที่อยู่ใต้นี้นะมีลำไยด้วยนะคะลำไยก็น่าจะอยู่ใต้มะม่วงตรงนี้แหละไม่เป็นไรนะคะก็สู้กันต่อไปเดี๋ยวก็ช่วยกันจัดการตรงนี้ก่อนค่ะ